นานมาแล้วมีเศรษฐีผู้หนึ่งแต่งงานและมีครอบครัวอยู่กินกันมานานแต่ไม่มีวี่แววว่าเขาจะมีทายาทสืบสกุลเสียทีทั้งที่เขาและภรรยาต่างก็มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่แม้ว่าภรรยาของเขาจะไม่สามารถให้กำเนิดทายาทได้แต่เศรษฐีก็ยังไม่คิดจะแต่งเมียที่สองหรือมีเมียที่สามแต่อย่างใดเพราะเขารักภรรยามากจนกระทั่งวันหนึ่งบ่าวรับใช้คนสนิทได้เข้ามาบอกเรื่องที่อาจจะทำให้เศรษฐีและภรรยาสมหวังได้นี่ท่านเจ้าค่ะอีฉันทราบมาว่าที่ชายป่ามีศาลแห่งหนึ่งศักดิ์สิทธิ์มากใครไปขอพรอะไรก็ได้นายท่านกับท่านหญิงจะไม่ลองไปขอพรเรื่องลูกหน่อยหรือเจ้าคะเผื่อท่านทั้งสองอาจจะสมหวังก็ได้นางเรือนบ่าวรับใช้เก่าแก่เข้ามารายงานให้ผู้เป็นนายได้ฟังหลังจากที่นางไปตลาดแล้วได้ยินเสียงผู้คนเล่าอ้างถึงความศักดิ์สิทธิ์ของศาลแห่งนั้นท่านเศรษฐีบ้านกระโน้นท่านก็ไปขอเรื่องทำการค้าต่างเมืองให้ได้กำไรงามและปลอดภัยจากการเดินทางค้าขายเขาก็สำเร็จตามที่ขอนะเจ้าคะวันก่อนได้ข่าวว่าแห่แหนเอาเครื่องไหว้บูชาไปไหว้ที่ศาลนั้นเป็นจำนวนมากเลยเจ้าค่ะที่นางเรือนพูดก็น่าเชื่อถืออยู่นะจ๊ะฉันว่าเราสองคนควรไปบนบานศาลกล่าวดูบ้างก็คงจะไม่เสียหายอะไรแม่กำไลภรรยาคนงามของเศรษฐีทองใบเอ่ยหวานล้อมผู้เป็นสามีดีเหมือนกันเราก็รอลูกมาเกิดกันมานานแล้วแต่ยังไม่มีวี่แววไม่แน่นะเราสองคนอาจจะสมหวังก็ได้เศรษฐีทองใบเห็นดีเห็นงามไปกับภรรยาด้วยดังนั้นเศรษฐีจึงสั่งงานผ่านนางเรือนบ่าวคนสนิทให้ไปสั่งคนงานในบ้านจัดเครื่องไหว้บูชาให้ครบชุดเพื่อที่วันรุ่งขึ้นตนและภรรยาจะเดินทางไปไหว้ที่ศาลดังกล่าววันรุ่งขึ้นหลังจากบ่าวไพร่เตรียมข้าวของไหว้กันเสร็จแล้วทั้งหัวหมูเป็ดไก่ไข่ต้มของหวานและผลไม้จำนวนมากเศรษฐีก็สั่งให้บ่าวขนของทั้งหมดขึ้นเกวียนจากนั้นตนกับภรรยาก็ได้นั่งเกวียนออกเดินทางไปยังชายป่าเพื่อไปกราบไหว้บนบานขอเรื่องลูกขบวนเกวียนของเศรษฐีและของไหว้นั้นมีถึง5เกวียนเมื่อไปถึงชายป่าแห่งนั้นก็เห็นว่ามีผู้คนมากมายมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากบางก็มาขอให้หายเจ็บป่วยบางก็ขอเรื่องลูกบางก็ขอให้ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองได้กำไรงดงามกลิ่นธูปและควันเทียนลอยคลุ้งตลบอบอวนไปทั่วบริเวณผู้คนทั้งหลายนั้นใบหน้าต่างแต่งแต้มไปด้วยความหวังในขณะที่บางส่วนที่ได้สมใจดังที่ขอก็ขนเอาข้าวของมาแก้บนกันมากมายหลังจากแก้บนเสร็จแล้วก็แจกจ่ายของกินเหล่านั้นให้กับคนยากไร้ได้กินด้วยเศรษฐีทองใบกับนางกำไลผู้เป็นภรรยาจึงพากันไปไหว้บนบานขอพรเรื่องลูกสาธุท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกช้างและภรรยาแต่งงานอยู่กินกันมานานแล้วแต่ไม่มีลูกเป็นโซ่ทองคล้องใจสักทีลูกช้างมาขอพรขอให้มีลูกสืบสกุลหากลูกช้างสมหวังจะนำของมากราบไหว้บูชาให้มากกว่าที่นำมาในวันนี้ถึง3 เท่าเศรษฐีจุดธูปแล้วเอ่ยบนบานขอพรขอให้ลูกช้างสมหวังด้วยเถิดนะเจ้าคะนางกำไลเองก็ขอพรเช่นกันจากนั้นทั้งสองก็สั่งให้บ่าวไพร่นำของไหว้มาวางไว้บนเสื่อศาลที่ปูลาดเอาไว้อย่างดีเพื่อเป็นการถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พอธูปที่จุดไว้หมดก้านแล้วก็สั่งให้บ่าวไพร่ลาของพวกนี้แล้วนำไปแจกให้กับคนยากไร้ทั้งหมดแต่หากบ่าวไพร่คนไหนจะเก็บเอาไว้กินเองทั้งสองก็ไม่ว่า3 เดือนผ่านไปหลังจากที่เศรษฐีและภรรยาได้ไปไหว้บนบานขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช้าวันหนึ่งนางกำไลก็มีอาการคลื่นเหียนวิงเวียนอยากจะกินแต่ของเปรี้ยวๆนางเกิดอาการเหม็นเนื้อสัตว์จะกินได้ก็แต่ข้าวผักผลไม้และขนมหวานเท่านั้น
อาการที่ว่านั้นหมอยาที่ท่านเศรษฐีตามให้มาดูอาการก็บอกว่าเศรษฐีกำลังจะมีทายาทเอาไว้สืบสกุลแล้วแต่จะเป็นหญิงหรือชายก็ขอให้เศรษฐีได้เตรียมใจเอาไว้รอลุ้นได้เลยข่าวนี้ทำให้นางกำไลและเศรษฐีทองใบดีใจมากเมื่อได้รู้ว่าตั้งท้องทั้งสองจึงตระเวนทำบุญไปทั่วทั้งทำนุบำรุงวัดวาอารามดูแลพระสงฆ์บริจาคทานแก่คนยากไร้จนเวลาผ่านไปนางกำไลก็ท้องแก่และมีอาการเจ็บท้องจะคลอดเศรษฐีที่ให้หมอตำแยมารออยู่ที่บ้านก่อนหน้านี้แล้วก็รีบสั่งให้หมอตำแยขึ้นมาบนเรือนใหญ่เพื่อทำคลอดให้กับภรรยาทันทีนางกำไลคลอดลูกออกมาเป็นเด็กชายผิวพรรณขาวสะอาดหน้าตาผ่องใสน่าเอ็นดูสร้างความชื่นใจให้กับเศรษฐีเป็นอย่างมากบ่าวไพร่ในเรือนก็โห่ร้องแสดงความยินดีกันทั่วหน้าเศรษฐีทองใบมีคำสั่งให้บ่าวในเรือนทำอาหารแล้วแจกจ่ายให้กับผู้คนยากไร้ในเมืองทันทีเพื่อเป็นการทำบุญต้อนรับลูกชายของเขาจากนั้นวันรุ่งขึ้นก็จัดเตรียมของไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าที่เขาเคยไปไหว้ถึง3 เท่าแล้วอีกวันก็นำข้าวของที่จัดเตรียมอย่างปราณีตเดินทางไปแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทันทีตามที่เขาเคยบนบานเอาไว้เศรษฐีตั้งชื่อลูกชายว่าทองคำทั้งเขาและภรรยาเลี้ยงดูลูกชายมาอย่างดีจนกระทั่งเด็กน้อยอายุ6 ขวบทองคำเป็นเด็กช่างพูดฉลาดเฉลียวมีน้ำใจโอบอ้อมอารีให้ความเอื้ออาทรแก่บ่าวไพร่ทุกคนไม่รังแกหรือดูถูกบ่าวในเรือนนิสัยอ่อนน้อมพูดจาให้เกียรติทุกคนเมื่อมิตรสหายของเศรษฐีมาเยี่ยมที่บ้านสหายของเศรษฐีทองใบก็มักจะเอ่ยชมเด็กชายทองคำเสมอว่าเป็นเด็กดีและชมว่านางกำไลนั้นช่างเลี้ยงลูกออกมาได้น่ารักน่าชังยิ่งทว่าครอบครัวก็มีความสุขอยู่ได้ไม่นานหลังจากนั้นนางกำไลก็ป่วยหนักแม้เศรษฐีจะไปบนบานขอพรแล้วอาการของนางก็ไม่ดีขึ้นสุดท้ายนางก็จากไปท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของผู้เป็นสามีลูกชายตัวน้อยและบ่าวไพร่ในเรือนทุกคนเศรษฐีทองใบครองตัวเป็นโสดดูแลลูกชายต่อมาได้อีก2 ปีญาติผู้ใหญ่ของเขาก็แนะนำว่าเขาควรจะหาหญิงสาวมาช่วยเลี้ยงลูกและมาช่วยดูแลความเรียบร้อยในบ้านเรือนในตอนที่เศรษฐีไปทำการค้าขายยังต่างเมืองเศรษฐีทองใบได้ฟังก็คล้อยตามจึงยอมไปดูตัวหญิงสาวที่ญาติผู้ใหญ่หามาให้หญิงสาวที่เศรษฐีไปดูตัวนางชื่อมาลีเป็นสาวโสดหน้าตาสะสวยลูกสาวของพ่อค้าในตลาดและผู้หลักผู้ใหญ่ทั้ง2 ฝ่ายต่างก็เห็นควรที่จะให้ทั้งคู่แต่งงานกันเมื่อแต่งงานกันแล้วนางมาลีก็กลายมาเป็นนายหญิงของบ้านดูแลความเรียบร้อยของบ่าวไพร่การกินการอยู่ของทุกคนในเรือนรวมถึงดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยเบื้องหน้านางเป็นคนอ่อนหวานน่ารักแต่เบื้องหลังนั้นนางแอบมีความอิจฉาลูกชายของสามีอยู่เสมอเพราะเศรษฐีทองใบนั้นรักลูกชายของเขามากนางมาลีกลัวว่าหากตนมีลูกแล้วลูกของนางจะไม่ได้รับสมบัติมากพอจึงหาทางเล่นงานทองคำอยู่เสมอบางครั้งก็หาเรื่องกลั่นแกล้งและลงโทษเขาครั้งหนึ่งนางมาลีบอกว่าทองคำทำผ้านุ่งไหมของหล่อนพังเพราะทองคำที่วิ่งเล่นอยู่เผลอสะบัดโคลนใส่โดนผ้านุ่งของนางจึงใช้มือฟาดไปที่แขนของเด็กชายอย่างแรงทองคำไม่ส่งเสียงร้องไห้ได้แต่น้ำตาไหลเงียบๆบ่าวไพร่ในเรือนก็ไม่มีใครกล้าขัดเพราะนางคือคนที่ได้รับอำนาจจากเศรษฐีให้จัดการดูแลความเรียบร้อยของบ้านทั้งหมดหลังจากวันนั้นเด็กชายก็พยายามหลีกเลี่ยงไม่อยู่ใกล้นางมาลีโดยเฉพาะตอนที่เศรษฐีผู้เป็นพ่อออกไปทำการค้าขายยังต่างเมืองเมื่อเศรษฐีกลับมาบ้านร่องรอยการโดนตีหรือถูกทำโทษจากแม่เลี้ยงก็มักจะจางหายไปแล้วจึงไม่เคยรู้ว่าลูกชายโดนทำโทษด้วยการตีเสมอ
ในตอนที่เขาไม่อยู่บ้านแต่กระนั้นนางมาลีก็ยังหาโอกาสลงโทษทุบตีเด็กน้อยอยู่บ่อยครั้งหลังจากนั้นไม่นานนางมาลีก็ตั้งท้องนางดีใจมากและคาดหวังว่าลูกในท้องของนางจะเป็นชายนางกับลูกจะได้มีสิทธิ์ในทรัพย์สินมหาศาลของเศรษฐีด้วยความเห่อลูกใหม่ในท้องของนางมาลีเศรษฐีทองใบจึงไม่ได้ออกไปทำการค้าที่ต่างเมืองวันหนึ่งขณะที่นางมาลีออกไปเดินเล่นที่หน้าบ้านเพื่อชมดอกไม้สวยๆให้สบายตาสบายใจเด็กชายทองคำที่วิ่งเล่นอยู่กับหมาน้อยตัวโปรดของเขาก็วิ่งมาทางนางมาลีในตอนนั้นเองหมาของเด็กชายก็วิ่งมาชนเข้ากับนางมาลีทำให้นางล้มลงกับพื้นนางส่งเสียงร้องดังและด่าทอหมาเป็นการใหญ่ว้ายอีหมาเลวแกมาชนฉันได้ยังไงไม่เพียงแต่ด่าหมานางยังเรียกเด็กชายให้เข้ามาหาด้วยเด็กน้อยเดินมาด้วยท่าทีหวาดกลัวแต่ก็ไม่กล้าหลบเลี่ยงไปไหนพอเด็กน้อยเดินเข้ามาใกล้นางมาลีก็คว้าแขนเล็กๆนั้นเอาไว้แล้วหันไปหักเอากิ่งไม้แถวๆนั้นมาเป็นไม้เรียวจากนั้นก็กระหน่ำตีไปที่แขนขาของเด็กน้อยไม่หยุดไอเด็กเลวหมาของแกจะทำให้ฉันแท้งลูกแกแกล้งฉันใช่ไหมแกอิจฉาน้องที่อยู่ในท้องของฉันใช่ไหมวันเนี้ยฉันจะตีแกให้ตายจากนั้นนางก็ฟาดไม้เรียวในมือไม่ยั้งเด็กชายพยายามอดทนเต็มที่แต่ก็ทนไม่ไหวจนต้องร้องไห้โฮออกมาบ่าวไพร่ในเรือนที่ได้ยินเสียงก็รีบวิ่งมาดูแต่ไม่กล้าห้ามนางมาลีเลยสักคนใครก็อย่าสะเอะมาห้ามนะวันเนี้ยฉันจะตีไอเด็กนี่ให้เนื้อแตกเลยแล้วนางก็ฟาดไม้เรียวไม่ยั้งจนกระทั่งเศรษฐีได้ยินเสียงเอะอะนี้จึงรีบลงจากเรือนมาดูส่วนนางมาลีพอเห็นว่าสามีมานางก็รีบร้องบอกเขาน้องกำลังทำโทษทองคำค่ะคุณพี่เขาเป็นเด็กไม่ดีวิ่งเล่นไม่ดูตาม้าตาเรือมาชนน้องจนน้องล้มถ้าลูกในท้องของน้องหลุดไปจะว่าอย่างไรนางอ้างเช่นนั้นแล้วก็ตีเด็กชายต่อไปเศรษฐีรู้ว่าลูกชายทำผิดจึงไม่กล้าห้ามแต่พอนางมาลีตีลูกน้อยมากเข้าก็ทนไม่ไหวและเข้าไปห้ามปรามพอเถอะมาลีแค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าทำผิดต่อไปคงไม่กล้าอีกแล้วแม่หยุดตีพ่อทองคำเถอะนะนางมาลียังฟาดไม่เรียวต่อไปอีก 2-3 ทีจึงยอมหยุดมือถึงตอนนั้นทั้งขาแขนของทองคำก็มีแต่ริ้วรอยไม้เรียวฝีมือนางมาลีเด็กน้อยร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างน่าสงสารนั่นใครอยู่ตรงนี้มาพาคุณหนูไปทำแผลบนเรือนเร็วเศรษฐีสั่งอย่างนั้นบ่าวไพร่ก็รีบวิ่งมาอุ้มโอเด็กน้อยแล้วพาตัวขึ้นเรือนไปทันทีวันต่อมาจู่ๆนางมาลีก็เกิดมีไข้สูงล้มป่วยลุกขึ้นเดินเหินไปไหนไม่ได้เศรษฐีจึงให้บ่าวไพร่ไปตามหมอสมุนไพรมาดูอาการของนางหมอก็บอกไม่ได้ว่านางป่วยเป็นอะไรเพราะจู่ๆตามแขนขาของนางก็เกิดเป็นรอยผื่นแดงไปทั่วปวดแสบปวดร้อนจนนางทนไม่ไหวร้องไห้ออกมาแม้หมอจะจ่ายยาสมุนไพรเพื่อทาให้นางหายเจ็บปวดแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมีแต่อาการจะทรุดลงเรื่อยๆนางมาลีนอนป่วยอยู่เป็นเวลาหลายวันแต่ก็ไม่ดีขึ้นผื่นแดงที่แขนขาก็กลายเป็นตุ่มพุพองเหมือนมีน้ำอยู่ด้านในสร้างความเจ็บปวดทรมานให้นางเป็นอย่างมากอาการของนางมีแต่ทรุดลงกินข้าวปลาก็ไม่ค่อยได้และผ่ายผอมจนเศรษฐีกลัวว่าลูกในท้องของนางจะได้รับผลกระทบไปด้วยจึงนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้รีบสั่งบ่าวไพร่จัดเตรียมของไหว้ทันทีแล้วออกเดินทางหวังจะไปขอพรให้นางมาลีหายป่วยเมื่อเศรษฐีเดินทางมาถึงศาลหลังจากไม่ได้มาหลายปีวันนี้ผู้คนก็ยังคงมาบนบานศาลกล่าวกันอย่างเนืองแน่นเขาสั่งให้บ่าวไพร่จัดปูเสื่อเตรียมตั้งเครื่องไหว้ทันที
แต่ยังไม่ทันที่เขาจะจุดธูปขึ้นไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จู่ๆตอนนั้นก็มีชายชราคนหนึ่งเดินมาหาและยกมือขึ้นชี้หน้าเขามึงขอกูก็ให้แต่ให้ไปแล้วดูแลไม่ดีระวังกูจะเอาคืนพอเศรษฐีได้ฟังแล้วก็ตกใจไม่คิดว่าจะมีคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนมาชี้หน้าต่อว่าแบบนี้เมียมึงมันป่วยหนักใช่ไหมเล่ามันเป็นคนไม่ดีมึงเลือกคนไม่ดีเข้าบ้านให้เขามารังแกลูกกูมึงมาขอลูกไปจากกูแต่ดูแลไม่ดีปล่อยให้คนใจมารมันมาทำร้ายระวังมันจะฆ่าลูกมึงตายเข้าสักวันถ้ามึงอยากให้มันหายป่วยก็ให้มันไปขอโทษลูกกูเสียแล้วหลังจากนี้มึงก็เลือกเอาว่าจะเอานางใจมารไว้ในเรือนหรือจะเลี้ยงดูลูกชายของมึงให้ดีเพราะต่อไปเขาจะทำให้ตระกูลของมึงเจริญมากขึ้นไปอีกชายชราพูดอย่างนั้นแล้วก็ทรุดกายลงล้มหมดสติทันทีตอนนั้นหญิงสาวคนหนึ่งก็วิ่งฝ่ากลุ่มคนเข้ามาแล้วประคองชายชราให้ลุกขึ้นนั่งปากก็เรียกว่าพ่อหลังจากนั้นชายชราก็ฟื้นคืนสติและลูกสาวของเขาก็พาเขาจากไปส่วนเศรษฐีก็ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้นแล้วหันไปมองภายในศาลใหญ่ซึ่งไม่มีรูปเคารพใดๆทั้งสิ้นแต่ตอนนี้เขายิ่งมั่นใจว่าวิญญาณที่สิงสถิตอยู่นั้นศักดิ์สิทธิ์และมีฤทธิ์มากเพียงใดเศรษฐีรีบจัดของไหว้แล้วจุดธูปขึ้นไหว้อย่างรวดเร็วหลังจากนั้นก็เดินทางกลับบ้านแล้วไปเรียกบ่าวไพร่ในเรือนมาสอบถามถึงเรื่องราวในตอนที่เขาไม่อยู่บ้านจนกระทั่งทราบว่านางมาลีนั้นทำร้ายลูกชายของเขาหลายครั้งแล้วแต่ไม่มีใครกล้าฟ้องเขาจึงเข้าไปในห้องของนางมาลีที่ตอนนี้กำลังนอนสมอยู่เพราะพิษไข้และรอยผื่นที่แขนขาที่พุพองก็เริ่มแตกมีน้ำหนองไหลออกมาน่าเวทนาเป็นอย่างมากมาลีตอนที่พี่ไม่อยู่น้องเคยลงโทษทองคำใช่ไหมขอให้พูดความจริงมาเถิดเพราะมันจะทำให้อาการของเธอดีขึ้นถ้าเธอยอมพูดความจริงกับพี่นางมาลีที่ป่วยหนักเกิดกลัวตายจึงรีบพยักหน้าสารภาพทันทีเศรษฐีทองใบจึงเล่าถึงคำพูดของชายชราว่าหากอยากหายก็ขอให้นางขอโทษทองคำเสียในทีแรกนางมาลีก็จะไม่ยอมเพราะยังมีทิฐิอยู่ที่ต้องมาขอโทษเด็กที่อายุน้อยกว่าและยังเป็นเด็กที่นางชังน้ำหน้าด้วยแต่สุดท้ายเมื่อเศรษฐีทองใบย้ำมาว่าหากไม่ทำนางอาจจะตายได้สุดท้ายนางจึงพยักหน้ายอมทำตามที่สามีบอกเศรษฐีทองใบสั่งให้บ่าวไพร่เตรียมพานขอขมาให้นางมาลีแล้วตามทองคำให้เข้ามาในห้องเมื่อเด็กน้อยเข้ามาเศรษฐีก็สะท้อนใจเพราะร่องรอยตามแขนขาของลูกชายนั้นยังเด่นชัดลูกของเขาคงจะเจ็บมากและที่ผ่านมาก็คงจะเจ็บตัวมาหลายครั้งแล้วจากนั้นนางมาลีก็พยายามลุกขึ้นนั่งและยกพานขึ้นคำขอขมาจากเด็กน้อยเด็กชายไม่รู้เรื่องอะไรเลยพอแม่เลี้ยงขอโทษเขาก็บอกไปว่าไม่เคยคิดโกรธเคืองนางและยกโทษให้นางทั้งหมดจากนั้นบ่าวก็พาตัวเขาออกไปพักผ่อนหลังจากนั้นอาการของนางมาลีก็ดีขึ้นตามลำดับทว่านางได้แทงลูกของนางไปเสียแล้วเศรษฐีรอจนอาการของนางหายดีเป็นปกติก็ปากขออย่าขาดจากนางมาลีไม่ยอมและโวยวายว่านางไม่ได้ทำผิดเศรษฐีจะมาขอหย่าจากนางไม่ได้เศรษฐีจึงได้เรื่องที่นางแอบทุบตีลูกของเขามาหลายครั้งจนครั้งหลังสุดก็ถึงกับตีลูกชายต่อหน้าเขาคงไม่อยากให้นางมาเป็นแม่เลี้ยงใจร้ายของทองคำอีกต่อไปแล้วนางมาลีเถียงไม่ออกเพราะเป็นความจริงทุกอย่างสุดท้ายจึงยอมหย่าขาดจากเศรษฐีแต่โดยดีและยอมรับเงินทองของกำนันจากเขาเพื่อเอาไปเป็นต้นทุนสร้างชีวิตใหม่ส่วนเศรษฐีทองใบก็ครองตัวเป็นโสดนับตั้งแต่นั้นไม่ยอมแต่งงานใหม่แม้ญาติผู้ใหญ่จะเพียรหาผู้หญิงมาให้เขาดูตัวก็ตามฝ่ายทองคำเมื่อเติบโตขึ้น
ก็เป็นชายหนุ่มที่เอาการเอางานช่วยบิดาทำการค้าจนกิจการเจริญรุ่งเรืองขยายกิจการออกไปมากขึ้นสมกับที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยบอกเอาไว้จริงๆว่าให้เลี้ยงลูกชายให้ดีแล้วต่อไปเขาจะทำให้ครอบครัวเจริญมากขึ้นไปอีกหลายเท่า